สวัสดีค่ะพบกับ Bowintrack เรื่อง GPS ต้องให้เราดูแลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามยอดฮิตจากลูกค้านะคะ ซึ่งคำถามในวันนี้ก็คือทำไม GPS ไม่มีสัญญาณนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องแยกเป็น3หัวข้อใหญ่ๆดังนี้ค่ะก็คือหัวข้อที่1เงินหมดนะคะเงินหมดเนี่ยก็คือจะเป็นปัญหาที่พบบ่อยที่สุดค่ะคุณลูกค้านะคะต้องขยันดูเช็คดูนะคะว่าซิมของท่านเนี่ยยังมีเงินอยู่หรือเปล่านะคะถ้าไม่มีเนี่ยต้องรีบไปเติมค่ะ2นะคะไปอยู่ในที่ที่อับสัญญาณค่ะหรือว่าไปอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณนะคะเช่นเอารถไปจอดใต้ตึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสัญญาณจะเข้าไม่ถึงนะคะมันก็เลยไม่มีสัญญาณค่ะ3นะคะ GPS โดนถอดออกนะคะหรือว่าแบตเตอรี่หมดนะคะซึ่งถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ย GPS ของเรามีแบตเตอรี่สำรองนะคะจะอยู่ได้ถึง 1-4 ชั่วโมงค่ะสำหรับวันนี้นะคะบอกเรียนแฝดเรื่อง GPS ต้องให้เราดูแลก็ต้องขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ